บนโซเชียลแชร์เตือนว่าตดจะไปเลี้ยงสมองถ้าเรากลั้นไม่ยอมตดชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์แพทย์ที่สถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์ครับเขาบอกว่าถ้าใครกลั้นตดมันจะเข้าไปเลี้ยงสมองแทนจริงเหรอครับไม่จริงครับมันไม่สามารถเข้าไปในสมองได้ครับการผายลมหรือชาวบ้านเรียกกันว่าตดมันคือก๊าซเน่าเสียที่เกิดจากการหมักหมมของแบคทีเรียในลำไส้การที่เรากลืนน้ำลายเคี้ยวหมากฝรั่งหรือว่าการพูดก็จะมีก๊าซลอกบรรยากาศเข้าไปอยู่แล้วก็จะถูกขับออกมาทางทวารหนักซึ่งมันเป็นเรื่องปกติถ้าเกิดสมมุติว่าเรากลั้นทำให้เกิดอาการแน่นท้องสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาทางลมหายใจหรือเลอออกมาเป็นกลิ่นเดียวกันเนื่องจากว่าก๊าซจำเป็นต้องหาทางออกในที่สุดโดยที่ไม่ถูกนำไปที่สมองครับเขาบอกว่าหากเราอั้นหรือกลั้นการผายลมแก๊สเน่าเสียจะซึมเข้าไปในกระแสเลือดแทนมีความจริงบางส่วนปกติแล้วเนี่ยถ้าเรากั้นการผายลมไว้แก๊สที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ก็จะถูกดูดซึมกลับไปยังระบบเลือดหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะถูกไหลกลับไปในเส้นเลือดดำแต่เลือดก็จะพาแก๊สเน่าเสียนั้นขึ้นไปถึงสมองไม่ใช่เหรอครับปกติแล้วสมองเนี่ยมีเยื่อเลือดผ่านภาษาอังกฤษเรียกว่า blood brain barrier มันจะเป็นเยื่อที่มีลักษณะเรียงตัวกันแน่นหนามากสารที่อันตรายส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่สามารถผ่านได้เพราะว่ามีเยื่อตรงนี้เนี่ยคอยกั้นอยู่ที่ผายลมออกมาเนี่ยฮะส่วนประกอบมันเนี่ยจะเป็นก๊าซมีเทนก๊าซไนโตรเจนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเพราะฉะนั้นก๊าซพวกนี้เนี่ยถามว่าจะไปเลี้ยงสมองได้หรือเปล่ามันจะถูกรวมอยู่ในเม็ดเลือดดำมันจะถูกระบายไปทางอื่นโดยที่ไม่เข้าสู่สมองครับเยื่อเลือดผ่านคือส่วนสำคัญที่ช่วยกรองให้สมองได้รับแต่สิ่งดีๆสิ่งที่ผ่านไปได้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาหารที่ไปเลี้ยงสมองเช่นกลูโคสหรือว่าสิ่งที่มีประโยชน์ต่อตัวสมองเนื่องจากว่ามันเป็นบริเวณที่มีความสำคัญต่อร่างกายเหมือนเป็นศูนย์บัญชาการยกเว้นว่ามันมีปริมาณมากหรือว่ามีความผิดปกติของเยื่อบริเวณนี้ทำให้สิ่งไม่ดีเนี่ยสามารถผ่านไปได้ก๊าซที่ผ่านเข้าไปได้ก็มีสมองต้องใช้ออกซิเจนเพื่อสันดาปอาหารออกซิเจนเนี่ยก็จะถูกพาผ่านไปยังเม็ดเลือดแดงแล้วก็ผ่านเยื่อนี้เข้าไปพอหลังจากที่เซลล์สมองใช้ออกซิเจนเสร็จก็จะกลับมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เช่นกันมันก็จะถูกผ่านเยื่ออันนี้ผ่านไปยังเม็ดเลือดดำออกไปที่บริเวณปอดเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าสมองเนี่ยเลือกรับเฉพาะสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่เสียเนี่ยก็เอาไปทำลายทิ้งที่อื่นเนื่องจากว่าตัวมันเองไม่มีการทำลายของเสียได้ด้วยตัวเองแต่อาจารย์ก็เห็นด้วยกับคำแนะนำนะครับเห็นด้วยครับว่าเราไม่ควรกั้นแต่ว่าทุกคนเนี่ยมีสถานการณ์บางอย่างที่อาจจะจำเป็นนะฮะถ้าเรารู้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยเราอาจจะเลือกอาหารบางประเภทที่ทำให้ผลิตแก๊สน้อยลงอาหารประเภทนั้นก็ได้แก่พวกที่ย่อยง่ายไม่มีเหลือเป็นกากใยเยอะดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับตดหรือก๊าซเน่าเสียไม่ได้ไปเลี้ยงสมองไม่มีผลเสียต่อสมองแน่นอนครับดังนั้นเราไม่ควรแชร์ต่อนะครับร่างกายควบคุมฝึกฝนได้แต่การฝืนเกินไปย่อมไม่เป็นผลดีนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์เช็คให้แน่ใจก่อนกดส่งสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์